สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับงานเซอร์วิสจาก Modify Watch ซึ่งเรามีงานติดฟิล์มตัวล่าสุดแล้วนะฮะสำหรับ Omega X Watch ซึ่งวันนี้เราได้ X Watch ตัว Saturn นะฮะที่เรียกกันว่าดาวเสาร์นะครับมาติดฟิล์มล่าสุดนอกจากนั้นเนี่ยลูกค้ายังสนใจสายจากทาง Oasis ด้วยนะฮะซึ่งลูกค้าก็มีแพลนอยู่ในใจแล้วว่าจะเลือกสายที่มันแมทช์กับตัวเรือนนะครับก็เลยเลือกสายเป็น Temple Matte สีน้ำตาลนะครับเพื่อจะเข้ากับนาฬิกา Saturn ซึ่งมีขอบเบเซลเป็นสีน้ำตาลแล้วก็มีหน้าปัดออกคลาสสิกหน่อยนะฮะหากสนใจงานเซอร์วิสจาก Modify Watch นะครับสามารถส่งงานมาทำได้นะครับผมสวัสดีครับ